คลิปก่อนเราไปลุยเมืองไครสต์เชิร์ชนะครับมุ่งสู่เมาส์คุกแล้วก็ล่องใต้มายังควีนทาวน์ส่วนคลิปนี้เราจะไปลุยควีนทาวน์กับจุดสำคัญต่างๆแล้วก็วิ่งล่องขึ้นเหนือกลับไปยังไครสต์เชิร์ชครับ EP นี้คือมีกิจกรรมเน้นๆเลยจะสนุกและสวยงามขนาดไหนลองไปชมกันได้เลยครับจุดที่เราอยู่ในตอนนี้ก็คือเมืองควีนทาวน์นะครับเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของนิวซีแลนด์ใต้เลยก็ว่าได้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกต่างก็พุ่งตรงมาที่แห่งนี้เพื่อทำกิจกรรมต่างๆซึ่งวันนี้เราจะลุยกันทั้งวันครับมินนี่ก็เติมพลังมื้อเช้าด้วยมาม่าตลอดทำอย่างกับว่ามาม่านี่สปอนเซอร์คลิปจุดแรกที่เรามาฟ้าใสๆแบบนี้พี่เจ็ตไกด์ของเราก็บอกว่าต้องรีบมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันโดยด่วนครับเพราะเป็นกิจกรรมที่ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศนะมีความยืดหยุ่นสูงครับและวันนี้อากาศดีมากๆก่อนขึ้นเขาก็จะมีตรวจวัดน้ำหนักเฉลี่ยน้ำหนักคนหน้าคนหลังให้บาลานซ์กันเพื่อฮอจะได้ไม่เอียงเวลาขึ้นไปนะครับสามารถจุคนได้7คนเลยรวมคนขับครับเจ้าหน้าที่เขาก็ขับนิ่มเลยนะไม่มีกระตุกเลยขึ้นลงนี่คือสมูทสุดๆไม่น่ากลัวครับแล้ววิวที่เราเห็นนี่โอ้โหคือสวยอลังการมากครับเราจะเห็นเมืองควีนทาวน์ทั้งเมืองเลยเห็นทะเลสาบเห็นทุ่งหญ้าภูเขาหิมะอยู่ไกลๆเป็นภาพที่เห็นได้จากเฮลิคอปเตอร์แบบนี้เท่านั้นครับเป็นมุมเบิร์ดไอวิวแบบพาโนรามาเลยสวยงามปนกับความสยิวท้องน้อยหน่อยๆครับซึ่งเขาไม่ได้แค่ชมเมืองนะครับเขาจะพาโฉบไปยังยอดเขานะฮะทะลุเมฆขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะและนักบินนะสักพักหนึ่งครับเขาให้สัญญาณกันนะเตรียมปล่อยพวกเราลงสู่ยอดเขาครับซึ่งเขาก็จะหาเหลี่ยมเขาที่ค่อนข้างราบหน่อยเพื่อที่จะได้ลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับไม่ถึง15นาทีจากพื้นนะฮะก็ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วครับเป็นภาพที่สวยงามสุดๆเลยครับคือรอยเท้าแถวนั้นนี่คือมีแต่พวกเราเท่านั้นเลยนะครับคือไม่มีใครขึ้นมาที่นี่ได้แน่นอนถ้าไม่ได้ใช้ฮอนะครับแล้ววิวบนนั้นก็คือสวยมากอากาศเย็นๆหิมะปุยๆเป็นโมเมนต์ที่ผมเนี่ยโอ้โหประทับใจสุดๆเลยครับมาอยู่ตรงวิวนะฮะเป็นอยู่ตรงยอดเขาเลยสวยมากนะมันเป็นที่ที่เราไม่มีทางมาถึงได้มาได้โดยเฮลิคอปเตอร์เท่านั้นครับสุดยอดมากสวยมากๆเลยฮะสำหรับใครที่ชอบธรรมชาติและต้องการเปิดประสบการณ์พิชิตยอดเขาภายใน15นาทีนะครับก็ต้องกิจกรรมนี้เลยเป็นที่สุดแล้วสำหรับผมจริงๆภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็ว่าสวยแล้วเนาะแต่มันก็มีความละเอียดเพียงแค่8ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าไปได้เห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยตาของเราจะมีความชัดเท่ากับ576ล้านพิกเซลนะครับของจริงมันเลยจะสวยกว่านี้อีก72เท่าเลยได้ไปสัมผัสมุมมองใหม่ๆของควีนทาวน์แบบที่ยังไม่เคยเจอที่ไหนเลยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองนี้ครับระบบเซฟตี้ความสะอาดความน่ารักของไพลอตเนี่ยลืมบอกเลยว่าพี่แกนี่ก็ถ่ายรูปให้พวกเราด้วยนะซึ่งเราจะมาซื้อภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำของเราก็ได้หรือจะไม่ซื้อก็ได้นะครับนี่เป็นการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ผมประทับใจมากนะครับอาจจะเป็นด้วยความโชคดีด้วยนะเขาบอกว่าบางที่เขาก็จะไม่ได้ขึ้นไปตรงที่เป็นหิมะที่เป็นยอดเขาตรงนั้นเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ลมด้วยถ้ามีฝนหรือมีลมอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าวันนี้โชคดีมากครับเพราะว่าผมเจอฝนไปตั้งแต่ตอนมาแล้ววันนี้ก็เลยไม่มีฝนแล้วก็ไม่มีลมนะครับทำให้นักบินเขาก็ไพลอตเขาอนุญาตให้ลงไปด้านล่างได้ทุกคนก็ได้ลงหมดเลยแล้วแบบไม่มีทางที่เราจะขึ้นไปยอดเขาแบบนั้นได้นอกจากเฮลิคอปเตอร์เท่านั้นน่ะแล้วเราก็ได้ขึ้นไปถ่ายภาพกันสวยๆตรงนั้นน่ะโอ้โหแบบประทับใจมากเป็นวิวที่แบบสวยมากๆครับและพี่เจษไกด์เราบอกว่าพวกเราทำเวลาดีครับเลยมีเวลาเหลืออยากหาคนกระโดดบันจี้จัมป์เล่นแล้วมินบอกมันจะเป็นตัวแทนกลุ่มเองครับโอ้โหใจมันได้จริงเซ็นใบสุขภาพเรียบร้อยนางก็เตรียมไปโดดบันจี้จัมป์ครั้งแรกในชีวิตครับข้าพเจ้าเป็นอะไรไปจะยกสมบัติให้ผัวใหม่ทั้งหมดนางบอกว่าเมื่อวานนางใส่กระโปรงมาก็เลยโดดไม่ได้วันนี้นางใส่กางเกงมานางจะโดดครับผมจริงๆผมก็อยากจะโดดเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องถ่ายมิ้นไงเราต้องถ่ายมิ้นตอนที่นางโดดนะก็คงอยากได้ภาพสวยๆคลิปสวยๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถโดดพร้อมกันหรือแบบไปต่อคิวโดดอะไรนี้มันไม่ได้ไงคือเราก็เลยต้องเสียสละนะครับมายืนตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่เราสามารถถ่ายคนที่โดดบันจี้จัมป์ด้านหลังได้ไงใจอยากโดดมากเลยนะคือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเรามาถึงที่นี่แล้วแต่แบบเราก็ต้องหาข้ามใจไงอีโตเหลเราเสียใจก็ได้ไงมิ้นพร้อมไหมครับเก็บดีๆนะมีแว่นด้วยเดี๋ยวแว่นพังนี่มีอะไรบอกลาไหมตลกโอเค1 2 3โอเคเห็นบิ
มินฝากบอกแม่นะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาให้เข้าไปห้องนอนนะครับใต้เตียงจะมีตู้เซฟนะตู้เซฟรหัส7213นะครับถ้านายไม่มีตังค์หรอกแค่จะให้เอาตู้เซฟไปขายจะได้เงินบ้าง เดี๋ยวบอกด้วยว่าน่ากลัวหรือไม่น่ากลัว น่ากลัวสิลูก กองเชียร์ กองเชียร์ กำลังใจโอ้ เอ้ยโทรศัพท์มันทำแบบป้ายไฟได้ป่ะ ซ้ายหรือ เม ซ้าย นโซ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  ถ้าเฟซไม่ติดถ่ายขึ้นไปแล้ว แม่ผมเสียดายจริงๆเลยอ่ะบอกว่าพี่ถ่ายให้เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเมนโซโซเมนโซโซเมนโซโซครับโอ้ยเชือกไม่ขาดเลยโอ้ยเก่งมากเลยเป็นตัวแทนเราอ่ะมีไม่โดดเอ้ยตัวแทนไม่มีแบบไม่มีลังเลเลยนะคนนี้ไม่มียักษ์นะเป็นลมไปยังวะ ท่าสวยไหม บายบาย และเนื่องจากว่าเป็นบันที่จัมป์เชิงพาณิชย์แห่งแรกของโลกนะครับเขาจะมีกล้องมุมต่างๆถ่ายเราไว้ให้ด้วย ตัดต่อให้เสร็จเรียบร้อยเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ภาพสวยๆครับมีให้ทั้งภาพและวิดีโอเลยช็อตตื่นตาตื่นใจครั้งเดียวในชีวิตแบบนี้ก็เป็นอะไรที่หวาดเสียวจริงๆครับแค่เห็นนี่โหเสียวท้องน้อยแทนแล้วครับก็ต้องยอมรับความใจกล้าของนางเลยจริงๆครับจุดนี้เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นมากเลย โอ้สุดยอดมันกระตุกขาไหมกระตุกหลังอะไรอย่างงี้ไหม ไม่กระตุกเลยไม่กระตุกเลยแต่ลมแรงลมตีหน้าน้ำตาไหลใหญ่เลย ลมข้างล่างกลัวไหมคะตอนโดดลงไปก็รู้สึกกลัวนะใจหายว่าแต่พอสักพักมันชินเองชินเองแกว่งไปแกว่งมาอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะใช่แล้วโดดเองเลยเหรอโดดเองเลยเหรอใช่ไม่ต้องรอเขาถีบทำไมต้องแบบว่าเป็นพี่ต้องให้เขาถีบ โอ้หนังกล้าโดดได้ยังไงไม่รู้นะใจถึงจริงตัวกิจกรรมตัวนี้ก็จะเป็นออปชั่นเสริมนะสำหรับคนที่ต้องการจะโดดต้องการจะทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มเพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะโดดบางคนให้ฟรียังไม่โดดเลยนะครับอย่างผมนี่แหละ เซมทำไมแกไม่โดด เลขฉันอีตุดก็ได้ไม่ติด ที่ต่อไปมากิจกรรมเบาๆกันบ้างกับกิฟสันวาเล่ไวอารี่นะครับที่นี่มีไวน์ที่มีชื่อเสียงเยอะเลยเริ่มผลิตขายในปี 1987 และโดยรสชาติบวกกับคุณภาพของไวน์ที่นี่ก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆครับทำให้คนรู้จักไปทั่วโลกเลยว่าเป็น1ใน3อันดับแหล่งปลูกองุ่นปีโตนัวสุดยอดแห่งองุ่นที่มีคุณภาพครับอีก2ที่นี่คืออยู่ฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาครับผมเนี่ยกินไวน์เช้าสายบ่ายเย็นอย่าเรียกเราว่าขี้เมาให้เรียกว่าคนขี้เหงาที่คอแห้งแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นของไม่ดีเปรียบเหมือนศัตรูของมนุษย์แต่คัมภีร์ไบเบิลก็สอนให้เรารักศัตรูด้วยที่นี่เขามีพาเข้ามาชมโรงเก็บไวน์แบบธรรมชาติด้วยนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยไม่มีพวกตู้เย็นหรือเครื่องทำความเย็นในการเก็บไวน์นะครับสถานที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็มีอุณหภูมิเย็นๆเนี่ยคงที่เลยก็คือในถ้ำนี่แหละครับเขาใช้ระเบิดไดนาไมต์นะระเบิดถ้ำเป็นโพรงเข้าไปลึกๆเลยเพื่อจะสร้างเป็นห้องสมุดไวน์เพื่อเก็บไวน์ระดับร้อยปีครับแล้วเขาก็มีกิจกรรมการชิมไวน์เทสไวน์รสชาติต่างๆด้วยซึ่งผมเนี่ยก็กินไวน์ไม่เป็นสักทีนะแต่ถ้ากินเป๊ปซี่กินโค้กนี่รู้สึกว่าลื่นกว่าเยอะเลยครับนี่นะครับผมว่าวิธีการกินไวน์ให้แบบว่ารสชาติดีขึ้นผมว่าต้องมีการวนไวน์ด้วยนะครับผมวนมา3 รอบยังไม่อร่อยขึ้นเลยและมื้อกลางวันเราก็กินอาหารกันที่นี่ไปเลยนะครับมาเป็นคอร์ส3 จานเหมือนเดิมเริ่มด้วยแอปเปิลไทเซอร์เมนคอร์สเป็นแลมแล้วก็ตบท้ายด้วยขนมหวานครับเพื่อเตรียมพร้อมจะไปทำกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือการนั่งเจ็ตโบ๊ทครับคือจะเป็นเหมือนเรือขนาดใหญ่สีแดงที่จุคนได้ประมาณเกือบ20 คนเลยจะวิ่งไปตามแม่น้ำเส้นเล็กๆของควีนทาวน์ซึ่งจะบอกว่าธรรมชาติของที่นี่คือแบบสุดยอดจริงๆครับทั้งสีของน้ำต้นไม้ท้องฟ้าแค่เห็นก็รู้สึกเลยว่าฟินแน่นอนครับเสียดายอดบินโดนเก็บภาพสวยๆนะเขาไม่ให้บินแต่เดี๋ยวเราก็จะใช้กล้องแอคชั่นคาเมล่าไปถ่ายทำกันแทนครับโอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยโอ้โห น้ำใส
แบบนี้ขอปลาก้อนหินเล่นหน่อ โอ้ ย ยขอปลาอีกทีได้ไหมเอาแบบแรงๆเลยนะเดี๋ยวถ่ายภาพให้ ได้เลยหยิบมาก่อน1 เม็ดปลาแรงๆตามที่ขอโอ้ยลื่นโอ้ยแม่มีคนแกล้งหนู คือโอ้โหอย่างใสเลยนะครับเป็นกิจกรรมทางน้ำที่ทุกคนน่ามาลองดูจริงๆครับนี่โอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วก็น้ำโคตรใสเลยสีฟ้าแบบเทอร์ควอยซ์เลยเนี่ยที่นี่ก็ลำหนึ่งนั่งประมาณได้สัก17-18 คนนะครับปุ๊บเราก็นั่งได้ประมาณ2 ลำนะเดี๋ยวก็ลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะโอ้โหเห็นแล้วแบบธรรมชาติโคตรดีสวยมากตอนนี้อุณหภูมิประมาณแบบเลขตัวเดียวแต่ว่าเขาจะไม่ได้ให้ใช้มือถือหรือกล้องอะไรต่างๆแบบชูขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะเราก็เลยอาจจะต้องแบบเสียบไว้กับตัวนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับไปฟีลลิ่งมันเป็นยังไงเล่นเสร็จแล้ว สนุกค่ะ แต่ลมตีหน้าชาไปหน่อย แก้มเกิมเนี่ยเย็นกันแล้วจับแก้มเนี่ยเย็นเจอธรรมชาติ สวยอ่ะธรรมชาติก็สวยมากเลยน้ำก็ใส ตอนดิฟนี่เป็นไงตอนดิฟ สนุก เศร้าอยากเอาอีก น้ำไม่เห็นกระจายเข้ามาเห็นโทนพวกเราเลยวะ ฉันน่ะโดนฉันนั่งอยู่ริม เอาเหรอ แล้วตอนนี้เหมือนแรมจะมา แกเมาเรือ เราไม่ได้ แรม เมา จะออกมา เฉย โอ้ยเจ็บกดมาได้ ๆไม่เราดึดออกมาเลย มินนี่สนุกใหญ่แต่ผมนี่เหมือนแรมจะออกนะฮะไม่จบง่ายๆนะครับวันนี้เราไปทำกิจกรรมอย่างสุดท้ายกันก็คือขึ้นลิฟต์กอนโดล่าไปยังจุดชมวิวของเมืองควีนทาวน์นะครับแค่ได้นั่งกอนโดล่าขึ้นมาแล้วก็มองวิวควีนทาวน์จากตรงนี้นะครับซันเซ็ตนี่ผมว่าเป็นวิวที่ทำให้แบบโอ้โหสตันไปเลยจริงๆครับการได้มาเที่ยวมาพบปะเพื่อนใหม่ๆที่ชอบในสถานที่เดียวกันก็ทำให้ทริปนี้พิเศษขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยและเราก็ไม่ได้ขึ้นมาชมซันเซ็ตธรรมดานะครับล้างด้านล่างนั่นก็คือกิจกรรมลูชครับเหมือนรถโกคาร์ทนี่แหละครับเป็นลูชที่ผมรู้สึกว่าวิวสวยที่สุดในโลกเลยครับเราจะขึ้นกอนโดล่ามาเสร็จเราก็จะมาไปเล่นลูชนะครับนี่เขาก็ทำเหมือนแบบก่อสร้างเพิ่มเติมนะดูแบบยังแบบเฮ้ยนี่ไงวะ Luge Entry โอเค Luge นี่ก็จะเป็นเหมือนถ้าภาษาไทยก็คือฟอร์มูล่ามงรถโกคาร์ทแล้วกันพูดให้มันดูดีหน่อยแล้วก็ขับรถตามรางของเขาแล้วก็ชมวิวนะครับวิวสวยแล้วก็เนี่ยขับอยู่ข้างบนเลยโอ้สนุกมากวันนี้กิจกรรมเยอะจริงๆเมื่อกี้ชวนอาม่าเล่นLugeอาม่าบอกว่าไง อาม่าบอกว่ากระดูกกูนี่แหละจะหลุด นี่ก็อายุคนที่อายุเยอะๆนะก็สามารถมาได้นะครับของเรนนี่ก็เหมือนกับว่ามีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทัวร์ก็สามารถแบบจัดให้สำหรับคนที่อายุเยอะได้ก็มีขึ้นกอนโดล่ามาเนี่ยก็เป็นแบบขึ้นมาดูวิวขึ้นอะไรเงี้ยคนที่อายุเยอะก็สามารถมาได้เราอ้าปากก็ได้ไม่เยอะเลยมันแน่นนะหมวกมันแน่นใช่ไหมหมวกมันเล็ก ไม่หน้าแกใหญ่หัวแกโต แต่ถ้าเป็นพวกกิจกรรมบางอย่างนะอย่างดูพวกนี้ก็เสียเงินเพิ่มนะสำหรับใครที่แบบว่านะสายแอดเวนเจอร์ขึ้นมานิดนึงนะครับก็มาลองเล่นกันดูได้คือแบบโอ้โหเนี่ยดูวิวข้างหลังเล่นแล้วแบบมองวิวแบบนี้โคตรสวยเลยอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตครับ Feel the beat
ถ้าเตรียมถุงมือมาก็ดีแต่แบบโหวิวโคตรสวยแล้วก็สนุกมาก อันนี้ความมันแล้วแต่มือเรา แล้วแต่มือเราอย่างเดียว แต่ว่ามันไม่คว่ำเมื่อกี้ผมลองดูแล้วลองปล่อยแบบไหลๆเลย ก็มันเหมือนกับไงอะฐานมันเป็นสี่เหลี่ยมอะเวลามันฐานมันโดนพื้นมันพลิกคว่ำไม่ได้อะถือว่าเซฟตี้เขาก็ดีเหมือนกันสนุกมากครับเล่นเสร็จเรียบร้อยเราก็นั่งกอนโดล่าลงมาด้านล่างกันครับได้คุยกับอาม่านะอาม่านี่คือโอ้โหไปหลายประเทศแล้วนะครับไปกับพี่พัดนะฮะที่คอยดูแลอาม่าตลอดเลยน่ารักมากคุยกับอาม่านี่อาม่าก็ให้เทคนิคอายุยืนกับผมด้วยนะครับก็คือการดื่มไวน์วันละแก้วครับอาม่าเชื่อไหมผมกินไวน์เนี่ย5 ขวบเลยนะ จริงเหรอ ใช่ไวน์ขาวไวน์ตังมิวอยากเล่นมานานตั้งแต่ตอนไวน์แล้วเพิ่งคิดออก ไวตามิว โอ้ ตายได้ไป1ยิ้มนะฮะและมื้อเย็นวันนี้เราก็มากินกันที่ร้านฟินนะครับในควีนทาวน์เลยซึ่งก็เป็นมื้อที่ฟินสมชื่อจริงๆนะแต่ละอย่างนี่คือจานใหญ่นะครับแล้วก็รสชาติดีครับแล้วก็กลับมานอนโรงแรมแบบว้าไปวันรุ่งขึ้นทันทีนะสลบคาเตียงตื่นเช้ามาก็เป็นวันสุดท้ายของเมืองควีนทาวน์แล้วครับต้องจากกันไปกับสุดยอดเมืองแห่งความสวยงามทางธรรมชาติแล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายของนักผจญภัยทั่วโลกเลยครับโอเคเมื่อคืนก็กลับมานะครับก็นอนกันเลยนะครับเพราะ เหนื่อยซะเหลือเกินนะครับกับกิจกรรมเยอะมากนะก็สนุกมากนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยที่มินชอบสุดคือไหนครับบันจีจัมป์อ้าวเหรอ วันที่จำน่ากลัว น่ากลัวเหรอ ใจหายเลย แหมตอนนั้นลงมาเป็นไรไหมครับเป็นไรไหมทุกคนถามเป็นไรมินไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนที่ลงมาตอนแรกอะมันใจหาย แต่พอลงไปสักพักมันปรับตัวได้มันก็แต่เล่นหลุดสนุกมากแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือว่าไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตอนแรกขึ้นก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่รู้สึกอะไรแต่พอไปยืนบนยอดภูเขาอ่ะ5 นาทีขึ้นไปถึงแล้วก็แบบได้ไปถ่ายรูปกันได้เห็นวิวสวยๆที่แบบชีวิตนี้อาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองไม่ได้สามารถขึ้นไปได้แต่นี่แบบขึ้นไปได้ก็โอ้โชคดีมากเลยผมก็ชอบนะสำหรับทัวร์ที่มีกิจกรรมหลายๆอย่างทำผมรู้สึกว่าถ้าเป็นซิตี้วิวอย่างเดียวบางทีก็มันก็ไม่มีความทรงจำเนี่ยแต่ว่าถ้าเราได้ทำกิจกรรมนะเราครั้งหนึ่งเราเคยไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นยอดเขาที่นี่ครั้งหนึ่งเราเคยไปเล่นหลูดที่นี่ครั้งนึงเราเคยไปเล่นเจ็ตสกีที่นี่มันเป็นความทรงจำที่ดีเรารู้เลยว่าเราจะต้องจำสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตแน่นอนเพราะว่าเราเคยแบบมาที่นี่เราเคยมาทำกิจกรรมที่นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยมีกิจกรรมเยอะครับที่พักดีแล้วก็อาหารดียิ่งตอนเย็นนะแต่ละมื้อเนี่ยเขาก็ต้องแบบจัดให้แบบอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ไกด์นะครับพี่เจษก็น่ารักมากเรียกว่ามองไปแต่ละทีไม่รู้เขาไปกินข้าวตอนไหน คือแบบโอ้โหเซอร์วิสมายตลอดก็คือเข้ามาคอยดูแลคอยประสานงานแล้วก็ตอนกินข้าวนี่เขาเรียกว่าหิ้วถุงแดงนะครับคอยแจกจ่ายพวกน้ำจิ้มกระเป๋าสำหรับเรานะก็เป็นสายถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับก็ชอบนะที่ได้มีแบบรูปสวยๆแล้วก็เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตและนี่ผมก็เอา DJI Action 4 นะครับเป็น Action Camera นะซื้อจาก Zoom Camera มานะครับเป็นรุ่นใหม่ด้วยก็เอาไปถ่ายพวกกิจกรรมแอดเวนเจอร์ต่างๆนะครับและเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อครับมิ้นเวเนก้าไปเมืองเวเนก้วานาก้ามิ้นโอ้โหไปเถอะไปนอนต่อไม่มีประโยชน์แล้วไปโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่โอเคเราไปขึ้นรถลุยกันต่อครับทางทัวร์เขามาดรอปให้เราลงมาที่แจ็คสันออชาร์ดมันจะมีพวกผลไม้ของบ้านเขาขายกันนะคะทั้งผลไม้สดแล้วก็ผลไม้แปรรูปมีทั้งน้ำผึ้งแยมมีทุกอย่างเลยมีทั้งผักและผลไม้เป็นมะละกอกล้วยส้มนี่กล้วยส้มนี่กล้วยส้มอ่ะโถชอบกินผลไม้สดหรือว่าอยากซื้อพวกผลไม้แปรรูปกลับไปซื้อที่นี่ได้เลยค่ะโหลดไปเลยผลไม้หมึกเนาะส้มค่ะไปเข้าไหม นี่ วันที่หิมะตกหนักๆเนี่ยเราก็พลาดจุดนี้ไปนะทางทัวร์เรนก็ไม่ปล่อยผ่านนะครับก็เลยมาเก็บจุดนี้ให้ครบตามโปรแกรมทัวร์ไฮไลท์ตรงนี้ก็คือผลไม้สดครับกินน้อยอร่อยแต่ถ้ากินบ่อยๆจะเป็นยาร้ายจากนั้นเราก็ไปกันที่พิพิธภัณฑ์ Puzzling World นะครับเป็นอารมณ์คล้ายๆพิพิธภัณฑ์ลิปลี่บ้านเรานะเจอของแปลกๆเยอะเลยตั้งแต่ในห้องน้ำเลยครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำสมัยโรมันนะครับสมัยโรมันเห็นน้ำตรงกลางใช่ไหมครับอันนี้คือจะเป็นน้ำใช้ล้างนะครับผมมันก็จะมา
ทีละช่วงนะครับเป็นคนเทใส่เนาะแล้วก็เขาจะมีไม้อยู่อันหนึ่งใครเห็นเขามีไม้สำลีไหมถ้าเป็นยุคแรกๆเป็นไม้อย่างเดียวนะครับอันนี้คือเอาไว้ทำความสะอาดนะครับเช็ด ก้นเหรอ นะครับ โอ้โห เช็ดเสร็จเอาให้คนข้างเช็ดด้วยก็ได้นะครับ โอ้แบ่งปันกันด้วย ด้านในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีของให้ชมเยอะมากครับอย่างโซนนี้ก็จะเป็นรูปภาพ 3D ต่างๆ ที่ถ้าเราเดินผ่านไปเนี่ยก็จะมองเห็นอีกมุมหนึ่งครับและห้องนี้เลยเขาสร้างให้เอียงๆนะแล้วพอเราขึ้นไปยืนนี่คือเหมือนหัวหมุนเลยครับมันเหมือนงงเรื่องแรงดึงดูดครับจากที่มันเคยดูดตรงๆเนาะมันเหมือนเราจะโดนดูดเฉียงๆไงไม่รู้ครับนี่โหทุกคนกำลังยืน และจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าของบุคคลสำคัญต่างๆของโลกนะครับซึ่งเขาจะมองมาที่เราตลอดเลยไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนครับตัวเท่าพี่มิ้น ตัวเท่ากันเหรอ แลกกันเราวิ่งแลกกัน วิ่งมาแล้ว โอ้ยตัวกระจิ๋วนิดเดียวเองเขายังมีโซนจัดแสดงศิลปะต่างๆแบบงงๆมึนๆว่าเอ๊ะมันทำได้ยังไงมันแปลกดีจังก็แนะนำว่าไม่ต้องไปคิดหาอะไรคำตอบเยอะแยะครับเพราะว่าเคยหาแล้วปวดหัวจริงๆลำพังแค่ห้องเมื่อกี้นี่ก็จะทำอ้วกอยู่แล้วมีหลายจุดเลยครับที่น่าสนใจที่ผมเอามาให้ชมนี่ก็แค่เล็กๆน้อยๆน้ำจิ้มเท่านั้นเองอย่างภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพธรรมดานะแต่พอมองข้างๆเฮ้ยกลับกลายเป็นภาพอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไปซะงั้นครับอนาคตความรักของฉันจะเป็นยังไงมิ้น รุ่งโรจน์ โอ้โหตอนนี้ก็แย่อยู่แค่ว่าเส้นมันตรงหรือเส้นมันเอียง เส้นมันตรงแต่ถ้ามองบางทีมันเอียง แต่ว่าจริงๆแล้วมันตรง ใช่มันตรงราคาเนี่ยปวดหัว ดูไปดูมาจะอ้วกแล้วตอนนี้บันกี้จำไม่เป็นไรเลยแต่ตอนนี้จะอ้วกแล้ว นอกจากอินดอร์แล้วนะครับเราก็จะมีเอาท์ดอร์ด้วยนะครับเป็นเขาวงกตนะครับโอ้โหมาที่นี่ก็มีหลายเล่นได้หลายรูปแบบนะครับเขาวงกตนี่ก็จะเป็นกำแพงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเริ่มสตาร์ทแล้วก็หาทางออกกันเองไปเรื่อยๆเดินไปไม่ทันไรก็เจอคนเดินกลับมานะเอ๊ะนี่เรามาถูกหรือเรามาผิดวะเดินแบบไร้จุดหมายนะฮะเดินแบบมั่วซั่วกันไปหมดพอหันไปข้างหลังอ้าวพี่ๆก็ตามมากันอีกโอ้ยหัวหน้าหมู่นี่ก็เดินงงต่างคนต่างคิดว่าถูกจนไกด์นี่จะเรียกขึ้นรถนะฮะยังออกไม่ได้เลยครับ This is an emergency exit ถ้า using ก็คือ cheating นะมิ้น ปวดหัวเลยเหรอ หาอะไรกินแก้ปวดหัว โอ้โห แล้วใครจะกินต่อ ไม่กินแล้วนะฉันไม่กินแล้ว ห้ามกินนะ เรียบร้อยกินหมดเกลี้ยงนะเติมของหวานหายแล้วจากมึนๆนะเมื่อกี้ก็คุยกับพี่เขาที่เป็นเพื่อนในไกด์นะเขาก็บอกว่าคือนิวซีแลนด์ใต้เนี่ยมันจะสวยมากเรื่องพื้นประเทศต่างๆนะโดยเฉพาะควีนทาวน์เนี่ยก็เป็นเมืองที่สวยที่สุดในนิวซีแลนด์ใต้เลยในนิวซีแลนด์เลยดีกว่าโดยเฉพาะเล่นหลูชเมื่อวานนะวิวโคตรดีไปโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะไปกินข้าวกันนะครับแล้วก็เดินทางยาวต่อไปครับเราไปยังอีกเมืองที่ผมชอบมากๆนะครับเมืองวานาก้าตั้งอยู่ที่โอตาโกเมืองแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งทะเลสาบที่เรียกว่าทะเลสาบวานาก้าครับโอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงตะงานทำให้บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความสวยงามเงียบสงบสบายตาและไฮไลท์คือข้างหน้านี่เลยครับต้นไม้แห่งความเหงาของเมืองวานาก้าดูทรงต้นไม้ไม่น่าจะเหงาแล้วครับแบบนี้นี่ก่อนที่จะมาที่วานาก้านะครับผมก็คุยกับพี่คนหนึ่งเขาส่งรูปมาให้ผมดูโอ้สวยมากแต่ปรากฏว่าวันนี้เรามาก็เหมือนน้ำจะแห้งนิดนึง น้ำลง คือมันก็เป็นโอกาสเหมือนกันก็คือสามารถเดินไปที่วานาก้าทรีได้เลยแล้วก็ไปถ่ายรูปกันแต่ว่ามีคนเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราก็ค่อยหามุมถ่ายกันครับเอาจริงๆเวลาไปตามสถานที่เที่ยวแบบนี้แค่ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวยๆก็พอครับอย่าไปโน้มกิ่งก้านอะไรเล่นนะครับอันนี้ไม่ใช่กรุ๊ปเรานะเป็นนักท่องเที่ยวชาติอื่นนะครับมีไว้ให้คนอื่นเขาชมก็ดีกว่าครับไปโหนมันเกิดหักขึ้นมาแค่นี้มันก็เหงาพอแล้วเนาะจากนั้นเราก็มากินอาหารกลางวันกันที่ Lake View Seafood Restaurant ครับที่นี่จะเป็นสไตล์อาหารจีนครับเราจะกินกันแบบโต๊ะจีนเลยซึ่งมากับทัวร์เรนต์นี่ก็ต้องพิเศษอยู่แล้วนะครับพวกเมนูผัดผักเต้าหู้มีไก่อะไรก็ว่าไปแต่ไฮไลท์เลยก็คือเห็ดเป่าฮื้อใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับเขาบอกตัวละ100 กว่าเหรียญเลยนะครับจานนี้จากนั้นก็เทคไทม์ตรงวานาก้าเลคนะครับบ้านเมืองเขานี่ก็คือสวยจับจิตจับใจนะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีความสุขได้แบบความสงบดูนกดูธรรมชาติสวยๆของบ้านเขาเพลินสุดๆไปเลยนะครับ
จากนั้นเราก็เริ่มล่องขึ้นเหนือกลับสู่คล้ายเชิร์ชกันครับแต่เราจะวิ่งไปทางทิศตะวันตกบ้างนะซึ่งก็จะทำให้ได้เห็นวิวต่างๆที่แตกต่างกันออกไปจากขามานะครับวิ่งมาไกลเหมือนกันเราก็มาถึงเตวานุย Forest Retreat นะครับเป็นโรงแรมของเราในวันนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเหมือนกันที่ผมรู้เพราะว่าจะไปบินโดรนครับแล้วมันก็ขึ้นว่าเขตนี้ห้ามบินเพราะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติครับและห้องนี้ก็คือเลขสวยซะเหลือเกินนะไม่รู้ว่าจะมีพิซซ่าข้างในเยอะขนาดไหนโรงแรมนี้ก็จะดังเรื่องของความสะอาดความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและที่พักก็คือแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของป่าแถวนี้ไปเลยครับธรรมชาตินี่คือสุดๆไปเลยครับเตียงโคตรนุ่มแบบโอ้โหฟูแบบโอ้ยสบายจังดูดิเตียงเดียวนะครับผม4หมอนมีแข็งมีอ่อนเลือกได้โรงแรมนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบเทอราพีนะครับมีความเป็นแบบนวดสปามีมัสซาจอะไรเงี้ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นพวกความสะอาดแล้วก็กลิ่นหอมหรือแบบเรื่องของการบำบัดอะไรเงี้ยเขาก็ขึ้นชื่อเทอราพีการรักษาอยู่กับต้นไม้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้อะไรแบบเนี้ยก็ดีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันครับมื้อเย็นวันนี้กินที่โรงแรมเลยครับแม้แต่การ์ดยังทำจากไม้เลยนะครับโหยสุดยอดแห่งความรักโลกผมกับมินนี่ก็ชอบมาเที่ยวมาเปิดประสบการณ์ตามที่ใหม่ๆนะครับมันได้ความทรงจำแล้วก็มิตรภาพดีๆกลับไปมินก็บอกว่าการเที่ยวนี่ก็เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับส่วนผมก็บอกกับมินว่าหยุดให้รางวัลตัวเองสักทีเถอะเงินในบัญชีจะไม่เหลืออยู่แล้วสายเหมือนป้าฮุลาดิฮุลาไปทะเลเราอยู่กันที่เมืองฟรานโจเซฟนะครับเป็นเมืองเล็กๆที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของทานน้ำแข็งเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของฝั่งตะวันตกเลยมีทานน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงมากที่สุด2แห่งภายในอุทยานแห่งชาติเวสต์แลนด์ก็คือฟรานโจเซฟกลาเซียและฟร็อกกลาเซียนะครับเขาว่ากันว่าเป็นจุดที่เดินไปดูกลาเซียได้ง่ายที่สุดฝนตกขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เลยเอากระเป๋าขึ้นรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูไกด์ว่าจะทำยังไงดีมันเป็นป่าอย่างนี้แหละครับเราเดินเข้าไปแล้วก็มันจะมีจุดชมวิวที่มองเห็นกาเซียเราไม่ได้ไปเดินบนกาเซียโรงแรมนี้ดีนะชอบมากเลยก็ตรงกระจกห้องอาบน้ำตรงกระจกตรงห้องอาบน้ำก็อุ่นด้วยใช่กระจกที่ใช้ส่องอะค่ะส่องหน้าทำให้ห้องมันอุ่นๆแล้วก็ข้าวของที่ใช้ก็ดีนอนหลับสบายครับชอบเจลอาบน้ำเขามากเลยหอมแบบหอมสะอาดแล้วก็แบบรู้สึกมันรีแลกซ์อะเห็นส่วนประกอบเขามีพวกคิวคัมเบอร์แล้วก็ไอตัวมานูก้าฮันนี่ด้วยเอาเหรอของที่เท่านั้นไม่น่ากลิ่นมันแบบไม่เหมือนที่อื่นไม่เคยเจอกลิ่นที่อื่นทาเยอะเลยนะแกไม่ค่อยอาบน้ำเองเซมตอนเช้าแกไม่อาบน้ำจะไปบอกคนอื่นอากาศหนาวๆแบบนี้ไม่มีใครเขาอาบกันหรอกประเทศนี้เขาก็ไม่อาบทั้งนั้นนั่งเรียนอิเล็กโทรนมายังพอเห็นอยู่หน่อยๆมีใครจะกางร่มเดินเข้าไปกับผมไหมครับตอนนี้โอ้โหฝนตกหนักเลยนะนี่เสื้อของวูดดี้วินเทอร์นะครับผมถอดเฟอร์ออกนะมีแบบกันลมกันฝนแบบนี้ด้วยเป็นหมวกนิดนึงนะฝนตกหนักพอสมควรนะครับบินโดรนไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ไม่เห็นวิวแน่ๆเพราะว่าหมอกเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ลองดูไหนเราก็มาถึงแล้วนะครับก็ลุยๆกันไปครับผมวันนี้เข้าไปดูด้านในกันดีกว่า Rain falling down Rain in my heart Nowสิ่งที่น่าเสียดายคือตอนนี้เริ่มไม่เห็นน้ำแข็งกลาเซียที่ปกคลุมแล้วนะครับจากภาพก็จะเห็นสถิติก่อนก็คือมีน้ำแข็งปกคลุมเยอะเลยแต่ภาพณปัจจุบันเนี่ยก็จะเหลือแค่อยู่ตรงภูเขาเท่านั้นเองและฟ้าวันนี้ก็ค่อนข้างไม่เป็นใจด้วยครับมีทั้งฝนทั้งหมอกเราก็เลยเห็นได้ไม่ถนัดเลยครับ
ในลำธารนี้มันมีช่วงที่มีน้ำไหม มีแต่ว่าไม่เยอะครับคือมันจะละลายจาก ก็ ตัว น้อย ข้างบนลงมา ตัวน้ำแข็งนี่แหละครับเพราะปกติแล้วธรรมชาติก็คือถ้าเกิดว่าน้ำหิมะตกลงมา มันก็จะทับถมกันเป็นชั้นที่อยู่ล่างสุดที่หนาสุดมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งครับผมส่วนตรงปลายพอมันอุ่นขึ้นมันก็จะละลาย มันจะต้องวนเป็นไซเคิลอย่างนี้ใช่ครับเพียงแต่ว่าพอมาปัจจุบันหิมะตกลงน้อยลง ชั้นที่กลายเป็นน้ำแข็งก็น้อยลงเรื่อยๆแต่น้ำที่ละลายเยอะขึ้น มันก็ถึงล้นขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับ ภาวะโลกร้อนนะเหมือนกับน้ำแข็งค่อยๆหายไปตั้งแต่ปี 2010 นะครับแล้วก็เรื่อยมาเลย ใช่ระยะเวลาเพียงแค่10กว่าปี13ปีนี้3ป่ะ ถ้า 10 ปีที่แล้วเราเห็นอยู่ ใช่ ตอนเนี้ยเราไม่เห็นแล้วแล้วถ้ามันไปอีก10-20 ปีเนี่ย ก็คงจะไม่มีเลย โอ้โหอาจจะแบบภูเขาที่เป็นหิมะก็อาจจะหายไปเลย ใช่ อืม นี่แหละมันเกิดจากภาวะโลกร้อนค่ะ เป็นเอาลมให้เราโดนหน้าเรานิดนึง ยังไง จะได้ วะ ฝนตกหนักมากไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะมันเป็นสิ่งที่ทั้งโลกน่าจะ ทั่ว ต้อง โลก จับตามองแล้วก็ให้ความรู้เรื่องนี้คือประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่อยู่ทางฝั่งขั้วโลกใต้นะ ใช่ เขาก็จะได้รับผลกระทบก่อนเลยอันดับแรก อืม จากภาวะโลกร้อนพวกน้ำแข็งละลายพวกสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่าของประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะได้รับรู้แค่ว่า อากาศมันร้อน อากาศมั ขึ้ น น ร้อนขึ้น อืม ประเทศไทยก็จะรู้สึกว่าโอ้โหแม่งร้อนขึ้นปีนี้เป็นอะไรที่แบบ ใช่ ร้อนกว่าปีก่อนๆมากเดินออกไปข้างนอกแสบผิวเลย ใช่แล้วหน้าหนาวก็อาจจะสั้นลงเรื่อย ฉะนั้นอะไรที่เลือกได้ก็เป็นเลือกที่มันเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมดีกว่า อย่างรองเท้าที่เราเอามาวันนี้นะครับเป็นของ Native นะ ๆเขาก็จะไปแนวทำรองเท้าออกมาแบบแนวรักโลกหน่อย เพราะว่าวัสดุที่เขาใช้อะค่ะในการผลิตรองเท้าใช้วัสดุที่ผลิตมาจากสาหร่ายที่เป็นมลพิษอะค่ะ เอามาผลิตรองเท้า เรื่องของดีไซน์เรื่องของรูปทรงเนี่ยโอ้โหใส่สบายสวย ใช่ แล้วก็ลุยได้ทุกที่เลย ใช่คือมาทริปเนี้ยมีพี่ในทริปบอกว่าซื้อที่ไหนอะเราเห็นเราใส่ 2-3 วันละอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเขาจะไปซื้อมาใส่บ้าง อืม ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ยืดหยุ่นเรา ใช่ เราแบบจะดัดจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คืนตัวไว ใช่แพ็คไปในกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องกลัวรองเท้าเสียทรงค่ะเดี๋ยวมันก็กลับทรงเดิม เขาบอกว่ายิ่งใส่เป็นนานๆก็ยิ่ง ยิ่ง นุ่ม นิ่ม ขึ้นเรื่อย ใช่ ๆนิ่มขึ้นเรื่อยๆยางมันก็จะนิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนทีฟนี่ก็ใส่แล้วก็สบายแล้วก็ไม่กัดเท้าเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจไว้ให้ในคำอธิบายครับ มีหน้าร้านอยู่แพลตตินัมนะคะ อย่างเวลาแม่ค้าหรือว่าอะไรมาซื้อของที่ร้านอะมันจะไม่ค่อยใส่ถุงให้เขาหรอก ช่วยลดโลกร้อนเนี่ยเหรอ ใช่เป็นการช่วยลดโลกร้อน ถ้าตับนี้บอกว่าช่วยลดโลกร้อนเหรออ๋อเปล่าชะงกอันนี้ฮาเลยนะ แม่ ลดต้นทุนลด ไม่ใช่จะเข้าโฆษณาอย่างเดียวนะ แต่หลังๆผมนี่เริ่มเห็นข่าวเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของโลกที่นับวันมีแต่จะแย่ลง เราในฐานะคนทำคอนเทนต์ก็เลยอยากจะกระจายข่าวนี้ให้ทุกคนได้รู้กัน อย่างน้อยๆก็จะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือตามแนวทางแต่ละคนครับ เรากินข้าวกันเสร็จแต่ฝนนี่คือไม่มีทีท่าหยุดตกเลยนะครับสวยเนาะ แต่เม็ดกลางหายไปไหนแล้วเนี่ย ผมเนี่ยชอบพื้นหินของที่นี่มากเลยครับ ดูแบบธรรมชาติแต่ก็มีความเรียบง่ายอยู่เบาๆไปวางตรงไหนเนี่ยก็สวยดูดีครับ นี่หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็มาซื้อของที่ระลึกกันเล็กน้อยนะครับ แต่ผมเนี่ยเริ่มมองหน้าตัวเองนะหลังจากใช้ครีมลกแกะไป 7 วัน เฮ้ยเหมือนจะดียังไงก็ไม่รู้นะแบบว่ามันดูใสๆดูแบบว่าละมุนนะครับเหมือนจะได้ผลยังไงหรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้พี่เจษก็เล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของประเทศนิวซีแลนด์นะมีประวัติที่น่าสนใจนะครับบอกว่าตอนแรกช่วงประมาณพศ800ถึง1,200เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาเนาะมนุษย์ที่เข้ามาค้นพบเกาะที่นี่ก็เรียกตัวเองว่าเผ่าเมารีนะจะเป็นคนผิวดำแล้วก็ตัวใหญ่ๆสูงใหญ่ๆเหมือนเป็นเผ่านักรบอะไรแบบนั้นแล้วก็มีชาวอังกฤษนะครับที่เริ่มเข้ามาแล้วก็มาเจอแผ่นดินนี้เข้ามาอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับชาวอังกฤษก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะมาพัฒนาที่นี่ให้ดีขึ้นนะชาวอังกฤษก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าพวกปืนพวกอะไรเงี้ยก็เข้ามาแลกกับที่ดินของที่นี่นะแล้วก็เริ่มมีการทำสนธิสัญญากันครับว่าให้ชาวอังกฤษเนี่ยมาอยู่ในเกาะของนิวซีแลนด์ได้นะครับซึ่งในสัญญาของอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าซื้อพื้นที่ก็คือถือได้ไปตลอดชีวิตก็คือเหมือนกับเอาไปเลยว่างั้นเถอะแต่ว่าในสัญญาของชาวเมารีเป็นแค่เหมือนการเช่าระยะยาวเท่านั้นเองครับทีนี้พอมันเป็นการเช่าระยะยาวผ่านไป10-20 ปี30 ปีปุ๊บทีนี้พอหมดอายุสัญญาปุ๊บก็เริ่มงงกันว่าเฮ้ยตกลงแล้วเราเช่าหรือว่าเราซื้อขาดกันแน่นะครับกลายเป็นว่าก็มีปัญหากันระหว่างชาวเมารีกับชาวอังกฤษนะชาวเมารีก็มีการรวมตัวกันขับไล่ชาวอังกฤษนะครับยิงกันทำสงครามกันตายกันเป็นร้อยเลยนะครับก็เป็นสงครามแบบนี้อยู่นานเลยแล้วพอมันผ่านมาแบบหลายร้อยปีแล้วเป็นร้อยปีเกือบเป็นพันปีแล้วเนี่ยก็พวกความ
เกลียดชังอะไรพวกนี้ก็เริ่มหายกันไปแล้วนะครับปัจจุบันชาวเมารีเชื้อสายที่เป็นแบบเมารีแท้เลยก็ไม่มีแล้วนะก็เพราะว่าก็แต่งงานกับชาวอังกฤษอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบกลมกลืนกันเป็นแบบประเทศเดียวกันไปแล้วนะครับและเขาก็เชื่อในเรื่องของหินเขียวนะครับหินเขียวเป็นเหมือนหินเดียวนะครับที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะชาวเมารีก็จะเชื่อว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้าจะมีความเชื่อเรื่องของความซื่อสัตย์ความกล้าหาญความกตัญญูมันจะคล้ายๆหยกแต่ก็ไม่ใช่อ่ะหยกมันจะยังมีความเงาแต่ที่นี่จะเป็นเหมือนเป็นหินด้านๆนิดหนึ่งประวัติของชาวนิวซีแลนด์นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันครับคนอื่นซื้อหินเขียวกันอันนี้ซื้ออะไร เยลลี่ เขียวเหมือนกัน ครับผมสำหรับคนอีสานน่าจะชอบมากนะครับร้านนี้พามาสี่นะฮะเรามาไปชมของ Import ของนิวซีแลนด์กันดีกว่าครับในมินิมาร์ทนี่เลยครับคอลเกตแล้วก็พวกสบู่แชมพูโดบต่างๆ นี่ก็คือ Made from Thailand นะฮะทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหแหมน่าซื้อไปฝากคนที่บ้านโอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอรถไฟนะครับรถไฟมาประมาณ4 โมงครึ่งตอนนี้ประมาณ4 โมงนะครับเราจะไปนั่งรถไฟสายที่เรียกว่าติด1 ใน 6ที่สวยที่สุดในโลกนะครับใช้เวลาสร้างกว่า15 ปีโอ้ยกว่าจะสร้างเสร็จนะครับเป็นรถไฟสายเดียวที่เชื่อมผ่านเทือกเขาต่างๆนะครับแล้วก็ยาวไปถึงไครสต์เชิร์ชเลยเราก็จะไปที่เมืองไครสต์เชิร์ชแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วระหว่างที่กำลังรอฝนหยุดตกแล้วก็รอรถไฟมานะครับเรามาพูดถึงสปอนเซอร์ของเราซูมคาเมล่านะครับร้านกล้องสีชมพูนะครับที่เดินทางมากับผมทุกทริปเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยที่สนับสนุนกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนเที่ยวสุดโดนเนี่ยก็สามารถไปสนับสนุนซูมคาเมล่าได้นะครับทุกสาขาเลยมี8 สาขาทั่วประเทศแล้วก็มีช่องทางของออนไลน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์แกดเจ็ตไอทีต่างๆนะครับหรือเมมโมรี่สักตัวหนึ่งเนี่ยเวลาซื้อเขาก็อาจจะแบบบอกว่ามาจากช่องเที่ยวสุดตัวนะอะไรเงี้ยเขาจะได้ดูว่าเฮ้ยช่องเที่ยวสุดตัวก็มีลูกเพจไปซื้อของเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับซึ่งเราก็จะมีโค้ดเซมด้วยนะเป็นโค้ดเฉพาะของเที่ยวสุดตัวนะครับที่จะอินบ็อกซ์บอกทางเขานะเวลาที่เราซื้อของต่างๆก็จะได้ส่วนลดหรือว่าก็อาจจะได้ของเล็กๆน้อยๆตามมูลค่าสินค้าที่เราซื้อไปนะครับบนช่องทางออนไลน์ของเขาก็มีระบบโค้ดด้วยนะครับที่เป็นเหมือนคูปองนะเวลาที่เราเลือกซื้อสินค้าเสร็จเราก็กดคูปองนะครับแล้วก็จะทำให้ได้รับส่วนลดก็เอาแบบส่วนลดเยอะๆไปเลยนะครับและรถไฟสายทรานอันพายก็มาแล้วนะครับจะวิ่งฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเชื่อมระหว่างไครสต์เชิร์ชกับเมืองเกรเมาส์ผ่านเทือกเขาต่างๆกว่า 8.5 กิโลเมตรนะครับเขาก็จะมีหูฟังให้ฟังบรรยายด้วยครับแซม ไม่เนียน โอ้ว่างงเลยสายมันคาอยู่หรือมันฟังอะไรของมันวะที่รถไฟเขาก็จะมีเหมือนบาร์เล็กๆนะสำหรับกินของต่างๆคนหิวๆก็มากินได้ครับมีห้องน้ำให้เข้าวิวสวยตลอดข้างทางเลยโชคร้ายที่ว่าวันที่เราไปนี่คือฝนตกตลอดเลยนะวิวมันก็เลยแบบขมุกขมัวมีหยดน้ำเกาะกระจกตลอดเลยแต่ก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยมากๆครับเพราะเราจะเจอธรรมชาติพวกน้ำตกแม่น้ำถ้ำตามภูเขาตลอด2ข้างทางเลยคือถ้าอากาศดีๆเนี่ยผมก็เชื่อเลยว่าเป็น1 ใน 6รถไฟสายที่สวยที่สุดในโลกจริงๆและเขาก็มีโบกี้ที่เป็น outdoor ด้วยนะถ้าอยากกินลมชมวิวก็มาโบกี้นี้ได้เวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ไม่ต้องติดน้ำเม็ดๆที่กระจกนะครับระหว่างเดินทางเราก็จะฟังบรรยายข้อมูลต่างๆไปเรื่อยๆซึ่งผมเนี่ยโอ้โหอินมากครับคือเวลาที่เราวิ่งไปแบบนี้เขาก็จะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟังไปเรื่อยๆไงเราฟังแล้วเราอยากจะร้องไห้เลย ทำไม คิดถึงว่าตอนเด็กๆน่าจะตั้งใจเรียนอังกฤษมากกว่านี้ ก็แปลไว้นะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยเวลาเห็นแกะอย่าเผลอไปนับเด็ดขาดถ้านับแล้วจะเป็น1 2 3 4 5 6ไม่มีแม่1 2 3 4 5 6ที่ห้ามนับเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้านับแล้วเป็นไง หลับ มิ้นมุกนี้เล่นไปแล้วอ่ะ ก็เล่นตามแกนั่นแหละ1 2 3 4 5 6มาถึงสถานีปุ๊บก็เห็นรถทัวร์เรามารออยู่เลยครับงงใจว่าทำไมแกมาเร็วจังวะวิ่งแซงรถไฟมาได้ยังไงและพวกเราทั้งหมดก็มาทานอาหารมื้อสุดท้ายของทริปนี้กันที่ร้านอาหารไทย Red Elephant ครับโอเคเราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วก็มื้อสุดท้ายนะครับเราก็มากินร้านอาหารไทยเมนูพิเศษวันนี้ก็จะเป็น lobster ด้วยนะครับเขาบอกว่าเพิ่งเอามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นอยู่เลยนะฮะพี่เจ้าของร้านคือน่ารักมากครับอัธยาศัยดีทำอาหารเก่งรสชาติอาหารแกนี่คือทีเด็ดครับน้ำพริกกะปินี่โอ้โหกินแล้วคิดถึงประเทศไทยเลย โอ้ยกินแล้วน้ำตาไหลเลย ถึงเมืองไทยเหรอครับ มันเผ็ด เมนูเขาก็มีพวกปลาต่างๆนะครับพวกปลาแซลมอนเมนูท้องถิ่นนะครับแต่ก็เอามาทำเป็นสไตล์ไทยได้แบบรสชาติดีเลยและพี่แกนะเลี้ยงซอฟต์ดริงก์ทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหพี่ไม่บอกผมก่อนคิดตังค์และไฮไลท์มาแล้วครับ lobster แห่งนิวซีแลนด์ไม่ใช่จานแบ่งนะครับทุกคนเนี่ยจะได้แบบนี้คนละตัวไปเลยสดๆเด้งๆจิ้มซีฟู้ดไปแบบฉ่ำๆเลยครับหวานฉ่ำอร่อยมาก
และเราก็เดินมาถึงโรงแรมในคืนสุดท้ายที่โนโวเทลซึ่งตั้งอยู่ในสนามบินไคลเชิร์ตเลยครับเป็นทริปที่สนุกมากได้เจอเพื่อนใหม่เยอะเลยนะครับมินนี่ก็ได้เทคนิคเวียงแขนจากอาม่ามาด้วยนะครับโหช่วยให้พุงยุบแล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยก็ต้องขอบคุณพี่เจษด้วยนะที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยทำให้ทริปนี้ผมรู้สึกว่าสนุกมากแล้วมันก็ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยครับซึ่งกว่าจะเรียบร้อยแบบนี้ผมว่าหลังบ้านเขาก็คงวุ่นวายกันพอสมควรเหมือนกันโอเคจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะเดี๋ยวข้างหลังนี่ก็เป็นสนามบินเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ไปสนามบินกลับบ้านเรียบร้อยนะครับประทับใจมากครับนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่แบบใหม่สดๆซิงๆเลยไม่ค่อยมีคนมาเยอะแล้วก็คนอาศัยอยู่น้อยมากพอคนอาศัยอยู่น้อยมากในพื้นที่แบบนี้ก็ทำให้มีแต่ธรรมชาติที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นแบบเรียวๆ 100% เลยเป็นประเทศที่ Green Energy พลังงานสะอาดใช้พลังงานน้ำคือทุกอย่างมันแบบมันดีไปหมดเลยน้ำกินได้อะไรเงี้ยที่ชอบสุดเลยคือให้ความสำคัญกับเรื่องของโลกร้อนมากด้วยที่นี่สวยถึงขนาดที่ว่าเป็นที่ถ่ายทำของภาพยนตร์ Lord of the Ring ซึ่งมีหลายฉากมากที่มาถ่ายทำที่นี่เพราะต้องการความเป็นธรรมชาติครับสำหรับทัวร์ของเรนนะครับก็กินดีอยู่ดีแล้วก็มีกิจกรรมเยอะนะครับที่พวกเราชอบกันมาเวลาเรามาทัวร์ของเรนเนี่ยก็เราจะดูกิจกรรมนะว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเงี้ยซึ่งเขาจะชอบแบบใส่กิจกรรมขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับทำให้คนที่แบบอายุน้อยๆอายุน้อยหรือว่าคนที่อายุเยอะเนี่ยก็สามารถมาได้เหมือนกันนะครับในทัวร์นี้มีเนี่ย7 ขวบยันอายุ84โอ้โหมากันแบบสนุกสนานมากยิ่งตอนหลังๆนี่แบบพอเริ่มสนิทกันเริ่มคุยกันนี่แทบจะไม่อยากกลับเลยอยู่ในรถทัวร์นี่แบบคุยกันตลอดทางเลยทริปในครั้งนี้นะครับก็ประมาณ 169,000 บาทประมาณ 170,000 แล้วกันรวมตั๋วเครื่องบินแล้วรวมทุกอย่างเลยนะก็ไม่แพงนะสำหรับความประทับใจแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้จากประเทศนี้ในทัวร์ทริปนี้นะครับประเทศนี้จริงๆแล้วก็สามารถมาแบบส่วนตัวก็ได้นะบางคนก็มาแบบเช่ารถขับตระเวนตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีข้อดีข้อเสียครับข้อดีก็อาจจะแบบยืดหยุ่นนะเราก็จะพักตรงไหนก็ได้เราจะอยู่ตรงไหนก็ได้ออกมาตี 2 ตี 3ก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้ามากับทัวร์มันก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าประเทศนี้ก็คือแบบสภาพอากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้คือพี่ไกด์พี่เจษบอกว่าบางทีเนี่ยหิมะตกหนักแบบวันนึงเนี่ยคือไม่สามารถไปไหนได้เลยบางทีมันมาแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยอย่างตอนที่เราไปเมาส์คุงเนาะบางทีถ้าสมมติว่าเราขับรถมาแล้วไปเจอหิมะกลางทางขึ้นมาแบบเนี้ยโอ้นี่ก็เรื่องใหญ่เลยมีปัญหาเลยเข้าก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ขึ้นมานี่ก็อันตรายเหมือนกันแต่การที่มากับทัวร์เนี่ยเขาก็จะมีความรู้ทางคนขับนะครับเขาก็จะมีประสบการณ์แล้วเขาก็ดูแอปพลิเคชันของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยทางนี้มาไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ควรจะต้องทำยังไงต่อทางบริษัททัวร์ก็คุยกับทางโรงแรมว่าเราจะยังไงกันดีนะเราจะอัปเดตสถานการณ์กันยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะแก้ปัญหาให้เราเราก็แค่เฉยๆรอว่าจะเอายังไงถ่ายรูปเล่นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเครียดเราไม่ต้องพะวงกับเรื่องพวกนี้เลยแต่ถ้ามากันเองหรือมากับเพื่อนๆเนี้ยเราคงเครียดแล้วในสถานการณ์แบบนี้อีกเรื่องนึงคือว่าค่าใช้จ่ายไม่ค่อยบานปลายครับบางทีเราคิดว่าเราจองถูกแล้วแต่เวลามาเนี่ยก็อาจจะมาเจอสถานการณ์บางอย่างที่มันเดี๋ยวบวกเพิ่มเนี่ยอย่างโรงแรมถ้าว่าหิมะตกโรงแรมที่เราจองไว้อันนั้นก็อาจจะต้องแคนเซิลเราก็ต้องจองที่โรงแรมนี้เพิ่มแล้วมีบุ๊กิ้งเต็มหรือเปล่าถ้าเกิดมันเต็มขึ้นมาเราจะนอนยังไงอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ว่าถ้าทางทัวร์เนี่ยมันทีเดียวแล้วมันก็จบเลยแล้วถ้ามาทำกิจกรรมหลายๆอย่างแบบนี้เขาทัวร์เขาจะมีวอลลุ่มในการซื้ออยู่แล้วมันก็ economy of scale ก็จะยิ่งซื้อเยอะเขาก็จะยิ่งราคาถูกเราก็สามารถเล่นกิจกรรมได้ในราคาที่แบบไม่แพงตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยด้วยบางทีบวกไปบวกมานี่คือแบบมากับทัวร์นี่คือราคาถูกกว่าครับสำหรับทัวร์ของ Rent เนี่ยผมจะมีช่องทางการติดต่อไว้ในคำอธิบายนะครับขอบคุณ Rent International นะครับขอบคุณ Zoom Camera และก็รองเท้า Native ด้วยครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามผมเซมเที่ยวสุดตัวด้วยครับแล้วก็มิ้นครับลูกกระจอกของผมครับจบแล้วสำหรับทริปนิวซีแลนด์เกาะใต้นะครับสวรรค์แห่งธรรมชาติประเทศใหม่ที่สุดของโลกใบนี้ที่นี่มีความสวยงามทางธรรมชาติที่น่าทึ่งสุดๆมีความหลากหลายทางธรรมชาติเยอะมากได้ไปเปิดประสบการณ์หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหิมะเทือกเขาทุ่งหญ้าสวยๆฝูงแกะนับหมื่นตัวทะเลสาบกิจกรรมสุดหวาดเสียวทางขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเซลฟี่กันบนยอดเขาเย็นๆช่ำๆเลยไปแช่น้ำร้อนออนเซ็นขับเจ็ตสกีชมวิวลำธารที่โคตรธรรมชาติครับไปเล่นลูชกับเส้นทางที่สวยที่สุดในโลกมีกิจกรรมอีกมากมายเลยที่ทำให้ทริปนี้เป็นทริปที่จะอยู่ในความทรงจำของผมไปอีกนานแสนนานและทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสวยงามในนิวซีแลนด์ประเทศที่เป็น Dream List ของใครหลายคนที่แห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่รอการค้นพบจากทุกคนครับ
และสุดท้ายขอฝากอีกหนึ่ง IG ของมิ้นท์สำหรับเสื้อผ้ามือ 2 ของนางด้วยสายช็อป Second Hand ชอบตัวไหนไปตามกันได้เลยครับ